พ่อแม่พี่น้องมาเจอกับขน่อยอีกแล้วก็คือขน่อยเว้าเนาะมาพักผ่อนอยู่ทะเลเมืองที่ขน่อยมาพักก็จะเอิ้นเอมเบริโอบอกขน่อยกับบนขน่อยบ่แน่นอนเมืองซื้อหยังแต่ขับรถมาก็ประมาณ6 ชั่วโมงออกมาแต่8:40ฮักก็ฮอดประมาณ4:30นขน่อยแวะไปตลาดก่อนสิมาเฮือนที่พักอยู่นี่ค่ะไปเห็นยังอยู่ในตลาดเคยเห็นอยู่เฮือนขน่อยหรือว่าเฮือนตลาดไก่เฮือนยังคะนะเขาจะเห็นบ่เป็นขน่อยเห็นสื่อเพิ่นเขียนเหมือนเขาจะเอิ้น Cactus Pear เนาะเห็นเอื่อยเพิ่นเอื่อยวานเนาะเพิ่นกินอยู่ในวิดีโอของเพิ่นเป็นตาแซ่บขน่อยก็เคยอยากลองแต่ไปหาตลาดอยู่ไกลเฮือนก็บ่มีเนาะก็เลยมาเห็นมื้อนี้ก็เลยหยิบเอา3หน่วยเพิ่นราคาก็ประมาณ3หน่วยต่อ5 ดอลมาลองกันเป็นจังไดออกมานอกอากาศดีมาลองกันเนาะพี่น้องเห็นเอื่อยเพิ่นกินดอกจึงอยากลองค่ะนะเขาต้องปอกเปลือกก่อนเนาะจึงกินได้โตเอื่อยเพิ่นกินค่ะนะแบบสีแดงแล้วก็แบบว่าแบบนากินหลายๆขนาดก็เลยอยากมาลองบังไหมอยู่ในสีงามสีแดงเดี๋ยวนี้ก็5:40ยังบ่แน่นอนว่าสิพาลูกเพิ่นออกไปเลาะหรือว่าอยู่เฮือนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ได้ไปใส่ลูกเพิ่นเมื่อยหั่นนะอยู่ขับมาก็6 ชั่วโมงเนาะอยู่แต่ในรถก็เมื่อยนะก็จอดรถพักอยู่แต่ก็เป็นอย่างรีแลกซ์เดี๋ยวนี้ก็เลยบ่แน่นอนว่าเป็นอย่างพอเพิ่นสิพาไปใส่บ่สิพาไปออกไปกินข้าวบ่หรือบ่แต่ขน้อยตั้งใจว่าสิคั้นข้าวเปียกแต่ก็คงสิเฮ็ดก็สิคงสิได้กินมื้ออื่นบ่ได้กินมื้อนี้ดอกเพราะว่ามันเละเลยเดี๋ยวนี้เนาะโอเคหน่วยงามเนาะสีมันงามมาลองกัน first time ที่แรกที่มาลองของแบบนี้นะ ดมกินก่อนกินก็โอเคแต่ว่าได้แบบอันนั้นยังอันนี้ก็ลังบาทเนาะเอามากินในลังบาทลองมาในเพิ่นใหญ่คือหมักคือแบบว่ากินหมักซิดานะเนื้อเพิ่นแบบนุ่มที่แหลกกัดเข้าไปขน่อย ขน่อยบ่ปานได้กับรสเพิ่นนะแต่คันเฮากัดเข้าไปลึกๆก็เริ่มแบบมีรสหวานนำ This is my first time trying Cactus Pear. I believe that's the name. My first time, guys. Let's try some more. นอนปากแดงมาคนเดียวก็โอเคกินไหนแต่สีให้มักก็คงสีแบบว่าบ่มักปานใดหั่นนะรสเพิ่นก็โอเคอยู่มีรสหวานเฮากินเลิกๆเข้าไปในก็มีรสหวานเฮากัดที่แรกแบบขน่อยบ่อธิบายบ่ออกว่าบ่ถูกว่าเป็นแบบใดหั่นนะแต่ขน่อยบ่ปานใดหยาบนิดนึงทางนอกนะหรือขน่อยบ่ได้ปลูก
เลือกเอาเห็ดเปื้อน สีแดงตกใส่สง สีแดงตกใส่สง เอาลองอีก The texture why remind me of like a pear that is a little mushy. Okay. It's okay. I mean, when you first bite into it, I'm not really into the flavor of it, the outside layer, but the more you bite into the inner, it has a little bit sweetness to it. And the seed is pretty big. I mean,เมื่อเปลือกก็โอเคกินได้แต่ให้ขน่อยแบบว่าซื้อมากินเลยๆกับคงสิบ่ปานได้นะขน่อยเห็นก็เลยอยากลองเนาะอ่ะมาลองแต่ขอลองอันหน่วยที่2อ่ะเป็นจังได๋หน่วยที่เบิ่งคือสิแบบบ่เฮิมปานใดแต่มักสีเป็นงาม This remind me of dragon fruit. I love the color of it. It's very vibrant color. ลองหน่วยที่2พ่อแม่พี่น้องหน่วยที่2เนาะขณะคงคิดว่าบ่มีไผในครอบครัวของขน่อยสิกินมันขน่อยคงสิกินมันหมดเสียดายมันเพราะว่าเฮาซื้อมาแล้วคงสิกินหมดให้มันหมดหั่นนะ I don't think any of my family members gonna have some. I'm gonna go ahead and just finish it up since I bought already. Okay. อ่ะลองหน่วยที่2Like I said, the inside tastes pretty sweet. See, I don't like this layer, this outer layer. ขนาดบ่มักแบบทั้งนอกเปลือกมันให้นะทั้งนี้มันแบบว่าคืออธิบายบ่ถูก ลองอีกคือแบบ no I don't know it's hard to explain the texture it has that gooiness texture and there's a little bit of sourness to it I like the inside though มักอยู่เนื้อในตัวนี้หวานอยู่ขนาดบนแน่นอนนะแบบว่าเขาต้องเอาเปลือกมันออกเลือกสำได้แต่ต้นออกเปลือกมันที่เขาปอกเปลือกละขนาดบ่มักปานใดตัวนี้เนาะรสชาติมันบ่แซ่บแต่เขาไปเหนือในมันโอเคมีรสหวานนำกินหมดซะเนาะกินหมดจ้ะอุตส่าห์ซื้อมาเลย เสียดายเงิน $3 พุ่นนะพ่อแม่พี่น้อง3 อันต่อ$5ก็แพงเด้ขน่อยว่าแพงสำหรับขน่อยไปตลาดเนาะแต่คนเต็มส่วนร้ายเป็นแบบพวกนักเรียนเขาคอลเลจเนี่ยนะเขาจะมาพักผ่อนนะเพราะมันเป็นspring break ของเขาเจ้าได้เนาะ I'm over here What are you doing? I'm doing my video I'm doing eating this You want to try it Yeah. Here
After you put it in. Oh, You okay. wanna go out? Go Is- walk? Yeah, that's fine. ขน่อยสิปอกเปลือกตัวนี้มันออกตัวนี้มันขน่อยบ่มักมันบ่แสบเห็นพวกว่านเพิ่นกินเนาะเพิ่นอยู่อิตาลีเพิ่นกินเพิ่นตาแสบขน่อยก็เลยอยากลองมันยุ้ยแล้วก็แบบคือแบบ it's hard to explain my husband wanted to try this I think because it's so pretty, he probably think it's gonna be delicious. I'm gonna go ahead and give this to him, let him try. I was gonna finish it, but I'm gonna give this to him. And I'll let you know what he thinks of it. My hand. เป็นสีแดงละ อากาศงามอยู่ เย็นหน่อยหนึ่งคือเขาหนุ่งเสื้อแบบแขนยาว แต่บนหน้าหนะโอเค แต่คันให้เขาหนุ่งเสื้อแขนสั้นหรือว่าเป็นทรงแขนสั้นโอ้บ่ไหวโอเคพอไหมพี่น้องขน่อยก็สิให้ขอของดูเพิ่นลองเพิ่นสิมักหรือบ่ขน่อยสิโชว์ขน่อยเฮ็ดเหียก็เลยเก็บก่อนนะจังหน่อยมันสิเปื้อนเฮือนเพิ่นขน่อยสิให้เพิ่นไปลองCould eat this stuff? Yeah, it tastes like guava. I thought you มายี่สิบกินก็เป็นไนท์เป็นสี อันนี้ ขาว ก็ดีนะ ก็สีขาว Going down to Battery Park. It's beautiful. Recharge our cell phones. เดี๋ยวจะมากินอีกกิน So you did it. ร้านนี้มันเป็น cactus ก็เจอ Whatever it is from you and your mom's talking cactus about. fruit จะมา Listen, if you don't know ถ้า cowboy, ตอนจะกินตัวนั้นก็เป็นมาสีเหลืองสีขาวถ้าตอนออนเป็นเพียวเอา ไอ้นั่นก็เพียวอ่าวแล้วมันเป็นสีแดง don't think is what แล้ว you ตอนเพียวออกอีกเป็นสีขาวข้างใน อ๋อ What if he breaks up with me? Let's not get ahead of ourselves. It could also end bad. เพิ่นบ่มักโอเคผมไปพี่น้องขนอยไปกันเด้อลาก่อนไป